สวัสดีครับคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำนะครับเครื่องกรองน้ำที่เป็นแท้งแบบนี้ปกติแล้วเขาจะแถมวาล์วน้ำที่เป็นแบบนี้มาให้นะครับวาล์วน้ำที่เป็นตัวเล็กๆแบบนี้แล้วก็จะมีออกมาจากผนังผ่านท่อขนาด2หุนนะครับตัวนี้เป็นวาล์วน้ำแล้วถ้าเกิดใช้มานานๆส่วนใหญ่จะเป็นอาการแบบนี้นะครับสังเกตดูดีๆนะครับพอเปิดน้ำจะไหลออกมาหยดออกมานี่นะครับตรงเนี้ยแบบนี้นะครับแล้วมันก็หยดลงมาเต็มเลยไหลแรงบ้างเบาบ้างเนี่ยครับฉีดออกมาแบบนี้นะครับบางจังหวะเหมือนมันเสื่อมคุณภาพนะครับแล้วก็หมดอายุเนี่ยครับซึ่งวิดีโอนี้ก็มาแนะนำไอเดียการเปลี่ยนแบบถาวรนะครับปกติแล้ววาล์วแบบเนี้ยมันไม่ได้ศูนย์ผมก็ซื้อมาแล้วแหละแล้วก็มาดูมันไม่จบนะครับผมลองเช็คดูด้านในสังเกตดูอันนี้ผมปรับตรงแล้วนะนี่นะครับมองทะลุนะครับมองทะลุแล้วก็พอมาดูตรงนี้เนี่ยครับมันจะมีความไม่ได้มาตรฐานอยู่จริงๆมันควรจะเป็นวางแนวตรงนะแต่พอเราหมุนแบบเนี้ยมันกลับกลายเป็นว่าเอียงๆแบบนี้นะครับมันไม่ตรงแต่พอเราหมุนให้ตรงนะผมจะหมุนให้ตรงพอเราหมุนให้ตรงมันจะกลายเป็นว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับบางทีพอตอนเราปิดนะครับสังเกตดูตอนเราปิดปุ๊บเนี่ยมันไม่สุดเห็นร่องตรงนี้ไหมครับน้ำยังพุ่งออกมาได้เนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานผมก็รู้สึกว่าเขาผลิตมาไม่ดีอันนี้คือปิดสุดแล้วนะครับพอปิดสุดมันก็ไม่สนิทเนี่ยครับมันมีความเป็นรูอยู่เล็กน้อยเนี่ยครับนี่คือน้ำไหลได้นะก็เลยไม่ใช้สำหรับตัวนี้ถือว่าเปลี่ยนออกนะครับแล้วผมมีไอเดียเพิ่มผมจะใช้ตัวนี้ซึ่งตัวนี้เป็นก๊อกน้ำปกติบ้านเราในมาตรฐานเป็นสแตนเลสด้วยผมมีตัวนี้อยู่ซึ่งหาซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ปกติแบบเนี้ยมันเป็นก๊อกน้ำใหญ่ก๊อกน้ำขนาดครึ่งนิ้ว1/2 นิ้วนะครับสามารถใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะเราก็จะเอาตัวนี้มาหมุนแทนตรงนี้เลยนะครับแล้วควบคุมด้วยวาล์วใหญ่จากนั้นตัวเนี้ยวาล์วเล็กผมก็จะใช้แบบที่มันไม่ต้องมีวาล์วเหมือนเมื่อสักครู่ผมจะใช้แบบนี้เลยนะครับแล้วเอามาหมุนต่อแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็เอาสายยางมาเสียบเข้าไปแทนนะครับจากเดิมเป็นแบบนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ควบคุมด้วยวาล์วใหญ่เหมือนก๊อกใหญ่นั่นเองนะครับก๊อกใหญ่ปิดน้ำก็ไม่ไหลไปหาท่อขนาด2หุนเหมือนเดิมแล้วนะครับแค่นี้เองซึ่งตัวขาวๆเนี่ยมีทั้งเกลียวในเกลียวนอกนะครับผมซื้อเป็นเกลียวนอกมาก็เลยจำเป็นต้องเอาตัวนี้มาต่อผมมีเซตนี้อยู่แล้วนะครับผมหาเกลียวในไม่ได้จริงๆถ้าได้เกลียวในเนี่ยคุณสามารถเอามาสวมโดยที่ไม่ต้องมีแท่งเหล็กตรงกลางนี้ก็ได้นะครับเอาไอเดียมาฝากเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะเดี๋ยวผมลองทำตรงนี้ให้ชมนะครับว่ามันจะแข็งแรงขนาดไหนนะครับอันดับแรกก็ถอดสายยางเดิมออกครับเราจะถอดวาล์วออกนะครับหลังจากนั้นก็หมุนวาล์วออกจากผนังซึ่งคุณต้องปิดน้ำก่อนอยู่แล้วนะครับสิ่งที่ต้องใช้ก็คือเทปพันเกลียวด้านขวานะครับจะเป็นสีขาวแบบนี้หาซื้อได้ทั่วไปตามลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับแล้วแต่ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วก็ตัวที่เป็นท่อครับตัวนี้เป็นท่อมาตรฐานขนาด2หุนส่วนใหญ่จะเป็นสายยางที่แถมมากับเครื่องกรองน้ำตั้งแต่แรกอยู่แล้วเป็นเกลียวนอกเกลียวในก็ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของวาล์วน้ำหรือก๊อกน้ำจะเป็นแบบนี้นะครับหาซื้อได้ทั่วไปก็เอามาหมุนเข้ากับผนังแบบนี้เราประกอบตัวนี้ก่อนนะครับโดยการพันเกลียวทุกจุดทั้งส่วนที่เป็นข้อต่อด้วยผมใช้ข้อต่อเกลียวในเพื่อต่อออกจากวาล์วนะครับวาล์วด้านล่างเป็นสแตนเลสอย่างดีแล้วก็ต่อกับข้อต่อท่อ2หุนที่เป็นพลาสติกนะครับผมก็จะต่อแบบนี้เนี่ยได้ทรงนี้เพื่อที่จะเอาสายยางมาเสียบเข้าไปแล้วก็เอากลับไปหมุนกับผนังให้แน่นนะครับส่วนนี้ผมจะไปเร็วหน่อยเพราะว่าจริงๆคือการประกอบตัวก๊อกเข้ากับผนังหลังจากนั้นก็ตัดสายครับเพราะว่าปกติแล้วก่อนหน้านี้สายมันถูกเสียบแล้วก็แข็งนะครับเราก็เอาสายที่ตัดแล้วมาแล้วก็เสียบเข้าไปปกติตัวข้อต่อแบบนี้เสียบเข้าไปแล้วเขาจะล็อกเลยครับแล้วเราก็ยัดเข้าไปให้แน่นให้สุดนะครับเขาจะมีความสามารถในการล็อกอยู่แล้วบริเวณที่เป็นตรงล็อกตรงนี้ครับต้องหาอะไรมาเสียบปกติแล้วถ้าไม่เสียบเนี่ยเขาจะไม่แน่น
เราจะใช้ตัวล็อกที่เป็นสีน้ำเงินที่แถมมากับข้อต่อตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่ตอนเราซื้อเครื่องกรองน้ำมาเสียบเข้าไปล็อกแบบนี้เขาก็จะอยู่โดยการที่จะมีสลักลงไปล็อกสายยางไม่ให้ไหลออกมานะครับเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับวาล์วของเครื่องกรองน้ำใหม่นะครับเป็นสแตนเลสเราควบคุมผ่านวาล์วตัวใหญ่แล้วก็พอเปิดวาล์วตัวใหญ่ตัวนี้น้ำก็จะไหลผ่านทะลุมายังเครื่องกรองน้ำเลยนะครับก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับผมจะทดสอบให้ชมตอนนี้ก็นิ่งๆเลยครับเปิดแล้วนะครับสังเกตดูนิ่งๆไม่มีหยดน้ำเลยครับแน่นดีทุกอย่างนะครับโอเคถือว่าผ่านเยี่ยมนะครับอันนี้คือน้ำเลอะตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับโอเคนะเรียบร้อยตอนนี้น้ำผ่านเครื่องกรองน้ำแล้วนะครับก็ออกมาตรงนี้เนี่ยครับน้ำก็ไหลแรงเพราะว่าที่บ้านนี้มีปั๊มน้ำนะครับถือว่าเท่านี้ครับสามารถสั่งซื้อเซตนี้ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมใส่เอาไว้ให้แล้วเอามาเปลี่ยนง่ายๆแบบนี้ถาวรเราควบคุมด้วยวาล์วใหญ่ตัวนี้เป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับรับรองแน่นหนาถาวรใช้ยาวไปครับ